สวัสดีค่ะพบกับเราอีกแล้วนะคะกับ EP สำหรับวันนี้เราก็จะมีโปรแกรมพิเศษนิดนึงเพราะว่าเราจะกลับบ้านของคุณพ่อนะคะที่ซิซิลีนั่นเองมันอยู่ทางใต้ของอิตาลีแล้วก็ทะเลสวยมากก็เลยคิดว่ากะว่าจะลองอัดมาให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะคะก็จะเดินทางจากฟลอเรนซ์ที่นี่นะคะจากรถยนต์ด้วยรถยนต์ประมาณ5ชั่วโมงไปที่นาโปลีก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปที่นู่นแต่ก็ค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงนะคะแล้วก็สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเป็นครั้งแรกที่มุกได้ขึ้นเรือเป็นเวลานานแล้วก็มีห้องรับรองนั้นบ้างก็คืออยากจะรู้ว่ามันได้แตกต่างกับไทยยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวมุกจะพาไปดูว่าวันนี้จะมีอะไรแปลกใหม่เกิดขึ้นบ้างนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาพักเบรกที่ปั๊มน้ำมันนะคะก็ขับรถมานานมากๆเลยนะคะแล้วก็เราจะไปถึงนาโปลีประมาณอีก1ชั่วโมงเมื่อกี้พ่อของซาโวนะคะบอกว่าเราจะใช้เวลาอยู่ในเรือนะคะประมาณ10ชั่วโมงซึ่งเยอะมากเลย10 hour What are we gonna do there ไม่รู้อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มุกได้อยู่บนเรือนานขนาดนี้แล้วก็น่าจะมีแอคทิวิตี้ต่างๆเยอะแยะมากมายที่มีกินข้าว because we are like a person like who wanna eat Yep. interesting about food Yep. เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าบนเรือมีอะไรบ้างนะคะน่าสนใจมากเลยไว้ไปดูกันไป Good evening everybody Good evening everyone And where we are going now? We are going to Sicily To Sicily And Yeah. where are we now? in Napoli Wait, what you? Yeah, I'm in Napoli. So we're gonna go today, and first time that she gonna sleep on the boat. Yeah I'm so very excited about Yeah, this thing gonna so be much. nice. I think funny as well. And But that boat right that we are going there or not? which one? Trent You mean that boat there? Yeah, it's gonna be our boat probably. Wow And whatever. We are waiting another hour before do check-in for going. Yeah And nothing. Look at her face. I'm super happy for this thing See you later. Bye